ประสาทที่นี่สถานีดาวเทียมแม่สิไปไสแม่ ไปสุรินทร์ ไปหาผู้ใด ไปหาตาเหย้าน้องเดีย กับน้องเตี้ยสวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของหนิงทุกคนนะคะ วันนี้หนิงจะพาเพื่อนๆไปทัวร์รถไฟชั้น1นะคะอันนี้เป็นสายกรุงเทพปลายทางอุบลนะคะแต่ว่าพวกหนิงขึ้นที่ดอนเมืองแล้วก็จะไปลงที่สุรินทร์นะคะอย่างแรกเราจะพาไปทัวร์ห้องน้ำกันก่อนนะคะห้องน้ำก็จะมี3ห้องมีห้องน้ำผู้ชายแล้วก็ห้องน้ำผู้หญิงแล้วก็ห้องอาบน้ำด้วยนะคะห้องน้ำนี่ก็จะเป็นแบบระบบสูญญากาศเหมือนบนเครื่องบินเลยนะคะแล้วตอนนี้ก็จะพาไปดูห้องอาบน้ำนะคะห้องอาบน้ำนี่ก็จะมีฝักบัวมีเครื่องทำน้ำร้อนนะคะแล้วก็จะมีสบู่ให้แล้วก็ยาสระผมให้หรือไม่ก็ผู้โดยสารสามารถซื้อไปเองได้นะคะนิงอยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าในช่วงกลางคืนนะคะจะเกิดมีเหตุฉุกเฉินป่วยไม่สบายหรือไม่สามารถลุกออกมาจากตัวเตียงได้นะคะหรือถ้าลุกออกไปแล้วจะเป็นอันตรายห้ามลุกนะคะห้ามลุกออกไปข้างนอกเด็ดขาดนะคะให้โทรไปที่สายด่วน1690นะคะแล้ว1690เนี่ยเขาจะประสานงานกับเจ้าหน้าที่บนรถให้มาช่วยเหลือนะคะสิ่งอำนวยความสะดวกของชั้น1นะคะก็จะมีจอทีวีให้ทุกที่นั่งนะคะแล้วเราสามารถสั่งอาหารมากินที่ห้องได้นะคะแล้วก็จะมีห้องอาหารให้ด้วยแต่ว่าหนิงไม่ได้ไปเพราะว่ามันดึกแล้วบนหัวเตียงก็จะมีปลั๊กไว้ให้ชาร์จแบตได้ด้วยนะคะราคาเตียงนอนก็จะต่างกันนะคะข้างล่างเนี่ยจะแพงกว่าข้างบนนะคะข้างล่างราคาก็จะประมาณ1,300ส่วนข้างบนเนี่ยก็จะประมาณ1,100 บาทนะคะหรือถ้าเกิดจะเหมาก็จะประมาณ1,800 กว่าบาทนะคะซึ่งหนิงคิดว่าถ้าเกิดใครไม่อยากนอนกับคนแปลกหน้าหรือห่วงทรัพย์สินมีค่าก็เหมาไปเลยค่ะตู้เดียวนอนคนเดียวนะคะปลอดภัยมุมนี้มีกระจกให้ด้วยนะคะเป็นมุมที่ไว้ล้างมือล้างหน้าแปรงฟันสะดวกสบายมากๆเลยค่ะอ้าวเมายังตาเงาเลยบ่ตาเหย้าจ๋าหลังจากนี้ตาเหย้าก็สิได้เบิ่งคลิปนี้เราถ่ายไว้เพราะว่าเรากำลังจะไปเซอร์ไพรส์พ่อที่สุรินทร์นะคะเพราะว่าพ่อไม่รู้ว่าหนิงกลับมาจากสวีเดนนะคะทุกเตียงนอนนะคะก็จะมีผ้าห่มให้แต่สำหรับหนิงเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะมันหนาวมากแล้วหนิงคิดว่ารอบหน้าเนี่ยหนิงจะเอาผ้าห่มไปเองนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังลังเลว่าจะซื้อเตียงบนหรือเตียงล่างหนิงแนะนำให้ซื้อเตียงล่างไปเลยนะคะปลอดภัยกว่าค่ะเพราะว่าขบวนก่อนหน้าพวกหนิงเนี่ยเกิดอุบัติเหตุไปชนต้นไม้ที่ล้มขวางรางรถไฟนะคะและทำให้ขบวนรถไฟก่อนหน้าพวกหนิงเนี่ยไปชนเข้าแล้วก็ทำให้ขบวนรถไฟคันนั้นพลิกคว่ำแล้วก็ถลายออกไปนอกเส้นทางนะคะและถ้ามันเกิดกับขบวนของหนิงนะคะหนิงสามารถปลิวลงมาจากชั้น2แล้วมีสิทธิ์แขนขาหักได้นะคะอันตรายมากๆเลยแนะนำให้นอนชั้นล่างดีกว่าค่ะงั้นหนิงไปนอนแล้วนะคะพรุ่งนี้จะเจอพ่อแล้วกุ๊ดไนท์ค่ะเพื่อนๆขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5:00 กว่าๆจาก6 โมงแล้วนะคะซึ่งตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงสุรินทร์แล้วนะคะตื่นเต้นมากแล้วก็ดูบรรยากาศข้างนอกสิคะแบบสวยงามมากๆเนี่ยแหละว่าทำไมเราถึงรักบ้านนอกของเรานะคะตอนนี้ก็อยู่สถานีใดแล้วแบบว่าไกลสิฮอดห้วยลาดแล้วก็ไกลสิฮอดสุรินทร์เลยประมาณไกลสิฮอดสถานีสุรินทร์เหรออีกประมาณกระสัง next station กระสังแล้ว กระสังแล้วก็สุรินทร์ใช่ แต่
แต่ยาวบ่หูเรื่องอะ ซึ่งแบบ จะ ว่า เงาเดี๋ยวเจอคลิปนี้จะเงาอย่าตะลึงเด้อ อุ้ยถึงแล้วอ่ะลงไปก่อนเด้อว่าตะหยะขันตะหยะมาแล้วบอกเดียอยู่ไหนวะพี่เดียพ่อสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะเฮ้ยระวังรถไฟ เฮ้ย